รักเขาไหมทำไมมีลูกไม่ได้เราก็ต้องมีแมวมีหมามีลูกโอ้คือนั้นไปแบบชอบเพศสองขึ้นมาจริงๆคนนึงแล้วถ้ามีปัญหาเรื่องครอบครัวตามมาเธอคิดว่าเธอจะแก้ปัญหายังไงได้เนี่ยถ้าแบบเธอต้องแบบกันเนี่ยเธอรักเขาไปแล้วแต่เขาแบบเขามาบอกกับเธออีกทีว่าฉันยังไม่ได้แปลงเพศนะสปาร์กมาก็เดี๋ยววันนี้มีไปเดทนะครับกับน้องคนหนึ่งน้องเขาบอกว่าเคยเห็นเราเซ็ตผมแบบเปิดผมแล้วรอดีพี่วันนี้พี่เซ็ตทรงนี้มานะเซ็ตเองส่วนใหญ่เนี่ยมันอาจจะพังได้แต่ก็เพื่อน้องเขาครับมาลองดูแชะแน่หัวฟูไปปะวะนี่ให้ดูฟูไปปะวะมันอาจจะพังได้บาบาบุ๊กวันนี้ก็กลับมาพบกับบุ๊กบาบาบุ๊กอีกครั้งนะครับกับสปาร์กมาเซ็กซ์เอ็กซ์เพร์เมนต์นะครับคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมคือพาคนมาทดสอบรสนิยมทางเพศที่เราเนี่ยอาจจะตีกรอบไว้ว่าถ้าเกิดได้ลองไปเดทกันเป็นแฟนกันวันหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะสามารถทะลุออกจากกรอบที่เราปิดกั้นมันไว้ได้หรือเปล่าอ่ะโอเคละอุ้ยมาแล้วตื่นเต้นมากโอเคก็ตอนนี้เขาขึ้นรถมาแล้วนะครับก็หันกล้องเลยหันกล้องแล้วแนะนำก่อนละกันคนนี้ชื่อเกมนะครับเป็นรุ่นน้องที่ออฟฟิศของเชน2561ก็คือพอดีว่าเกมเขาบอกว่าเขาอยากกินโคตรยำครับใช่ก็เลยเดี๋ยวไปกินกันครับปะครับทำไมมันเก่งขนาดนั้นนะตอนนี้เรามาถึงพารากอนกันแล้วเดี๋ยวจะไปกินร้านโคตรยำที่สยามแป๊บนึงขอหายใจก่อนอายอะไรเหรออายอะไรเหรอเราอายอ่ะอายที่เดินกับเราเหรอหรือไงใช่ไม่ใช่อายคนอ่ะอายทำไมแม่งไม่มีใครแคร์หรอกเอาตรงๆใส่มาอย่างเงี้ยแม่งไม่มีใครจำเราได้หรอกหรอทำไมฮะทำไมฮะหล่อนเป็นใครหล่อนเป็นใครเขาจะจำหล่อนได้ยังไงฮะเป็นย่าเหรอฮะหล่อนเป็นใครอีพี่บุ๊กโดนตีนะครับโดนตีสปาร์กนะโอเคก็ตอนนี้นั่งรอคิวอยู่ที่หน้าร้านโคตรยำนะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยเดี๋ยวจะมาคุยกันเลยดีกว่าแบบเรื่องเพศ4มิติอะไรยังไงก็ตามเอาของเกมก่อนแล้วกันนะเพศกำเนิดของเกมคือเพศผู้ชายเรารู้สึกว่าเราเป็นเพศอะไรผู้หญิงแบบนั้นแบบถ้าสมมุติว่าเต็ม10คือแบบผู้หญิงเลยเราคือเต็ม10เลยปะให้ประมาณ8อะคือเราก็จะมีบางมุมที่มีความคิดเหมือนผู้ชายอะไรเงี้ยมันจะมีความผู้ชายอยู่มันจะไม่ได้ผู้หญิงจ๋ามากถ้าเปลี่ยนเหมือนเราคือเหมือนผู้หญิงที่ห้าวๆนิดรสนิยมทางเพศชอบเพศอะไรชอบผู้ชายแบบผู้ชายเลยป่ะหรือแบบยังไงผู้ชายไปเลยแต่ว่าจริงๆอันนี้ก็เคยแบบมองแบบเคยมีเพื่อนแบบเป็นเกย์ที่แบบแมนๆหน่อยอะไรเงี้ยปัจจุบันนี้มันมีนะหรอใช่มีเยอะเลยแบบเกย์กับสาวประเภท2เป็นแฟนกันอะไรเงี้ยก็มีอ๋อแต่ว่าเราก็น่าจะไปทางผู้ชายแท้มากกว่าคนอื่นน่ะเขามองว่าเราเป็นเพศอะไรคิดว่าคนอื่นมองว่าเราเป็นกระเทยคือเนี่ยก็ไม่ได้เนียนนีขนาดนั้นคือมันไม่ได้เหมือนผู้หญิงขนาดนั้นคิดว่าคนอื่นก็คงดูออกว่าเราอ่ะเป็นกระเทยโอเคแต่เราอยากบอกว่าตอนที่เราเจอเกมครั้งแรกเราดูไม่ออกเลยคือตอนแรกคิดว่าเป็นผู้หญิงจริงอันนี้คือบอกว่าเหมือนกระเทยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอเคแต่ว่าสำหรับคลิปนี้เราไม่ค่อยอยากจะใช้คำว่ากระเทยหรือว่าสาวสองเท่าไหร่นะเพราะเรารู้สึกว่าสองคำนี้มันเป็นคำที่บางครั้งมันถูกแบบเอามาใช้ดูถูกก็เลยวันนี้ขอใช้คำว่าเป็น transgender หรือว่า trans เฉยๆแล้วกันนะเกมโอเคคำนี้เนาะโอเคครับผมของบุ๊กนะโอเคก็เพศกำเนิดเป็นเพศชาย gender identity คือบุ๊กก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ชายแหละแต่ว่าเราไม่ได้ผู้ชายแบบให้10เต็ม10ขนาดนั้นคนอื่นเขาจะชอบมองบุ๊กว่าบุ๊กเนี่ยเป็นผู้ชายที่จะออกสาวๆหน่อยใช่ไหมเกมเจอเราคิดว่าแรกๆคิดว่าเราแบบสาวๆป่ะใช่บุ๊กก็จะมีความแบบนุ่มนิ่มมีความสาวๆนิดนึงอะไรเงี้ยใช่ครับคือเราจะมีแบบจริตการแบบอะไรบ้างเล็กน้อยซึ่งเราก็แฮปปี้กับการเป็นอย่างนี้นะเนี่ยอย่างท่านั่งไขว่ห้างเราก็จะแบบนั่งเหมือนกันเลยอ่ะใช่นั่งเหมือนกันใช่เราแฮปปี้กับอารมณ์ประมาณนี้ของเรานะเรื่องรสนิยมทางเพศของเรารู้สึกว่าเราชอบคนที่มีรูปลักษณ์เป็นผู้หญิงอันนี้บอกไปใน EP 1แล้วก็คือกับผู้หญิงโอเคเราชอบผู้หญิงแต่ว่าถ้าเกิดคนที่มีรูปลักษณ์ทางเพศเป็นผู้หญิงเราก็รู้สึกว่าเราชอบเหมือนกันแต่ว่าถามว่าชอบแบบเบอร์ผู้หญิงไหมอันนี้เรายังไม่ชัวร์ชอบแบบเบอร์ผู้หญิงไหมหมายความว่าไงอ่ะคือเราเหมือนเราไม่เคยคบกับ
ทรานส์แบบจริงจังอ่ะเคยคุยก็รู้สึกว่าชอบเขาเหมือนกันนะสมมติแบบเต็ม10คือแบบคบแบบเป็นแฟนแบบนี้เลยเราให้ตัวเองประมาณแบบ8อ่ะค่อนข้างจะเปิดโอกาสตัวเองกับทรานส์มากๆเหมือนกันก็เดี๋ยววันนี้จะมาลองดูแล้วกันนะฮะว่าบุ๊กกับเกมเดทกันวันนี้จะสปาร์กมาแล้วบุ๊กจะแบบเหมือนเปิดใจให้กับทรานส์มากขึ้นหรือเปล่าส่วนเกมก็ชอบเลยแล้วป่ะ ยังไม่บอกนี่มันเดทครั้งแรกมันต้องดูใจกันก่อนจะไม่ชอบอะไรเลยวันนี้ไม่ โอ ได้ เคเดี๋ยวไปกินกันก่อนครับผมสปาร์กมาโอเคอันนี้เข้ามาในร้านโคตรยำแล้วนะเดี๋ยวพอดมาร์กได้แล้ว รู้ไหมทำไมถึงพามากินย ทำไมอ่ะ ำเพราะว่ากระเทยอะมันต้องกินยำถ้าคิดจะมาเป็นแบบเป็นแฟนกระเทยมันก็ต้องกินแบบกระเทย ไม่ได้ก่อนคือเราว่าแบบทรานส์ทุกคนเขาก็แบบไม่ได้ชอบยำทุกคนแบบเบอร์นั้นเปล่าวะแต่ก็เหมือนส่วนใหญ่เงี้ย ส่วนใหญ่ก็ชอบเพราะส่วนมากกระเทยเพราะว่าโดนสาปมาให้ชอบกินยำตั้งแต่เกิด กินปลาร้าป่ะ กินต้องกินสีปลาร้าต้องมา มันได้อยู่ป่ะได้อยู่เนาะคือที่จริงยืมเลนส์มาจากอีรอมนะครับ แฟนเก่าเธอใช่ไหม เดี๋ยวอยากถ่ายบรรยากาศในการมาเดทที่ร้านโคตรยำในช่วงโควิดให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงคือนี่นะฮะเราต้องแบบคือโต๊ะยาวมากแล้วก็ต้องนั่งกันคนละโต๊ะนะก็ที่จริงก็อยากนั่งใกล้ๆเกมนะครับแบบมาเดทกันทั้งทีเนาะมันก็แบบถ้าได้นั่งใกล้ๆมันก็อาจจะสปาร์กกันง่ายกว่านี้อะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ยทำอะไร สปาร์คจับมือแล้วได้สปาร์คเนี่ยแต่ว่าเป็นแฟนกันแล้วดูใครกันแล้วจับมือกันไว้จะได้แบบจะได้มันอยู่ใกล้ๆกัน คือที่จริงเราอะวางแผนมาว่าเราอะจะขอจับมือเขาแต่ว่าเชียร์เราโดนรุกว่ะ ไม่ทันแล้วเห็นปะมันต้องเท่าเทียม แกฉันเขินมากฉันเขินมากโอเคครับ อันนี้มีปลาร้าเนาะ ใช่ ป้อนหน่อยดิ เดี๋ยวป้อนเอาทั้งคำเลยป่ะเด็ก ได้ทั้งคำเลยก็ได้ เป็นเด็กหัดกินปลาร้านะครับยังไงให้โอกาสมุกด้วยนะครับขอดมหน่อยได้ปะเหมือนได้แค่นี้นะ หันไปที่กล้องสิ ได้ อย่างนี้กินได้ เห็น อย่าง ไหม นี้นะอร่อยคือจู่ๆนะครับเกมก็บอกว่าจะเปิดรูปเกมตอนเด็กให้ดูบูก็ไม่รู้ว่ามันเสียมารยาทไหมที่จะมาดู แต่ว่าในเมื่อเขาอนุ ตอ ญาน ต เด็กคือตอนไหน ก็อยากดูตอนเด็กคือแบบวัยมัธยมอะ เชื่อเหมือนอยู่ไหมยังเหมือนตอนนี้อยู่ไหม เหมือน เดี๋ยวแล้วยูไปอยู่ไหนมาทำไมยูถึงแบบไม่แบบเป็นเน็ตไอดอลแบบไปแล้วอะ ไม่อย่างนี้มันน่ารักมากเลยนะ สมมติถ้าเจอเนี่ยตอนสมัยมัธยมอยู่ด้วยกันอะจะจีบป่ะอะ คือมันต้องบอกกันว่าตอนที่เรามัธยมกับตอนเนี้ยเราทัศนคติไม่เหมือนกันนะตอนมัธยมเราไม่ได้โอเพนขนาดเนี้ยเพราะว่าเราอยู่ในสังคมที่แบบเพื่อนพร้อมจะบูลลี่ ถ้าเกิดเราทำอะไรที่แตกต่างจากมันนะแต่ว่าถ้าเกิดถามว่านะตอนนี้แล้วเราเจอเด็กมัธยมอย่างเงี้ยก็คงไม่ได้คิดจะจีบว่ากูอายุมากกว่าเขาเยอะ แต่ว่าก็แบบนี่น่ารักดีว่ะเชื่อทำไมเดี๋ยวนี้น่ารักขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย เป็นแฟนกันวันหนึ่งใช่ป่ะแต่แบบยังไม่ได้ขอเป็นแฟนเลยอ่ะเราจะขอเป็นแฟนกันหน้าวินมอไซค์นะครับเป็นแฟนกันนะ ง่ายไปอ่ะ ต้องขอยังไงอ่ะฮะต้องขอยังไงถึงจะพอดี คือต้องอ้อนๆกว่านี้ ต้องมาอ้อนกว่านี้เหรอ แค่ขอเป็นแฟนแล้วก็จบนี้ไม่ได้ ต้องลงไปคุกเข่าป่ะฮะ เอาสิ ดูไม่น่าพูดเลย ไม่เอาแล้วเหรอ เป็นแฟนกันเนาะ ครับ นะ เป็นแฟนกันต้องรู้เหตุผลด้วยว่าทำไมต้องเป็นแฟนกับเรา ก็อยากเป็นแฟนด้วยอ่ะไม่ได้เหรอ จะเขินจริงวะ ทำไมอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวเราไปให้คนอื่นมาช่วยขอนะ ไม่เอาขอใคร ตกลงจะยอมเป็นแฟนไหมยอมยัง ยอมแล้ว รับเขาไหม อย่างนี้เลยเหรอ รับเขาไหมรับเขาไหม เธอต้องบอกก่อนสิ รับนะกูเขินเองกูเซเองเลย รัก ทำไมเดินจับมือเก่งอย่างเลยอะฮะ แล้วทำไมอ่ะมันเดินเก่งยังไงอ่ะไม่ปล่อยเหรอ ไม่ปล่อยเลยอ่ะ ไม่ปล่อย นี่ดูฮะโดนควงทำไมถึงชอบควงอะ
ก็แค่อยากตัวติดแฟนตลอด จริงเหรอ ใช่ สมมุติเราแบบเราโอบได้ปะ ได้ จริงเหรอ ได้ เขินเขินเขินเอาจริงเหรอ ได้ซาวก็ชอบนะ ไหนลองเขินพอเดี๋ยวไปคาเฟ่แมวกันต่อครับ นี่นะฮะ เรามีคนโบกรถส่วนตัว มันดูจะชนแล้วนะ แมว มองสงสัย เฮ้ย มันน่าจะอยากเล่นเอียนนี้ป่ะอีคุยอ่ะนะเล่นไหม เขาเป็นเด็กดีไม่เล่น เหรอ แล้วคนนี้เล่นป่ะ ชอบอะไรอย่างงี้มากเลยอ่ะ ชอบอะไรอย่างงี้คือ นี่ก็ชอบคนเนี้ย หวานอีกแล้วนะ หวานอีกแล้วนะ ที่จริงตอนนี้คือเรามาถึงที่หน้าร้านแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีคิวอยู่ก็เลยยังเข้าไม่ได้สปาร์กไหมตอนนี้เราอยู่ในคาเฟ่แมวแล้วนะฮะ มีน้องมาคอยกำกับเราอยู่ข้างบน ตรงนี้เห็นไหมอ่ะ เห็นปะวะ เห็นแหละน่ารักมาก รู้ไหมถ้าไม่พามาคาเฟ่แมว ทำไมถึงพามาคาเฟ่แมวอ่ะ เพราะว่าอนาคตอ่ะ เราจะต้องมีแมวเป็นลูก เรามีลูกไม่ได้ เราเลยต้องซ้อมมีลูกไปก่อน จริงเหรอ ใช่ อันนี้คือความคิดจริงๆเหรอห จ อว่า ริงๆก็ทำไมมีลูกไม่ได้เราก็ต้องมีแมวมีหมาเป็นลูก โอ้ เล็บหล่อนเฮ้ยทำไมเป็นคนไม่ทำเล็บอ่ะ เพิ่งหยุดพักไปเพราะว่าเล็บมันเสียแล้ว อันนี้คือเสียแล้วเหรอ ใช่เสียแล้วเดี๋ยวต้องหยุดก่อน อยากถ่ายตัวนั้น อย่ามายุ่งกับข้าวมันเธอเลียขนแบบตัวนั้นดิแกจู่ๆเขาก็จะเลียมือฉันอะชื่ออะไรนะครับชื่อ18 ไปไหน เหมือนเซ็งมากอะทำไมกูต้องมานั่งอยู่ตรงนี้วะ ไม่กินด้วย ไม่กินยิง มานั่งแล้วก็ไม่กินด้วย เดี๋ยวเราจะทำหน้าแบบหรือว่าตาต้องปือวันนั้นวะเหมือนปะ เฮ้ยเหมือนเลย ว่าไงเพื่อนเดี๋ยวตะปบหน้ากูนะ มันอยู่กับเราเพื่ออาหารนะฮะ แต่เรา มันเห็นเรามี เพราะเรารักเธอนะ มันเห็นเราอะไรนะ แต่เราอยู่กับเธอเพราะเรารักเธอนะ อ่ะ เดี๋ยวมาปีหน้า อยู่ร้านนี้เลยไหม อยู่ร้านนี้เลยไหมเป็นแมวในร้านนี้จริงนะครับ ตอนก่อนเข้าร้านมาเนี่ย มีคนบอกว่าเนี่ยมาช่วงบ่ายอ่ะเดี๋ยวแมวมันง่วงแมวมันอิ่มแล้ว นี่คือแมวอิ่ม อันนี้คือแมวอิ่ม เอาคืน คุยน้องมันลุมเลยอ่ะทำไมเขาลุมขนาดนี้ เธอมันคว้าอะ เขาลุมแรงมากอ่ะ มือน้องอ่ะ เฮ้ยเราอยู่อย่างเงี้ยเราอ้วนมากเลยอ่ะอยู่ตรงกลางเว้ย มุมช้อนเพิ่งฉีดแฟตมากูไม่แคร์ โอ้ยได้ ทำไมเหรอครับอุ้ยทำไมหน้าวีจังเลยฮะอันนี้ก็ไม่ได้โบท็อกซ์อะนะก็ ตกลงใครสาวกว่ากันอ่ะ เนาะ เนาะ พอมาเดทกลายเป็นว่าอันนี้รู้สึกเหมือนมาเดทกับแฟนหรือว่ามาเดทกับเพื่อนสาวมากกว่ากัน ยังรู้สึกกับแฟนอยู่นะ แต่เป็นแฟนแบบตุ้งติ้งอ่ะเราเล่น แหมไม่อยากจับแก้พอแล้วไหนครับขอดูรูปโพลารอยด์หน่อย นี่คือลูกเราในอนาคต น่ารัก ลูกครอบครัว คือจะขโมยเขาใช่ไหม เ
จะขโมยแมวเขาหรื ใช่ อยังไง รูปครอบครัวไงซ้อมไว้ก่อน อ๋อโอเค ก็จากที่เราเล่นคาเฟ่แมวมาตะกี้นะครับ อันเนี้ยก็รู้สึกว่าอยากจะพาเกมมาเจอเพื่อนเรา อันนี้แบบเป็นความคิดตัวเองนะ แล้วก็คิดว่าคนอื่นในสังคมอาจจะมีบางคนที่เป็นแบบนี้อ่ะเหมือนกับว่าผู้ชายบางคนพอชอบอะไรเงี้ยกับ transgender แต่ว่าอาจจะยังไม่กล้าคบเพราะว่ากลัวว่าคนอื่นหรือว่าเพื่อนๆจะมองยังไง อาจจะแบบกลัวความคิดคนอื่นอะไรเงี้ยฮะวันนี้บุ๊กก็เลยอยากจะพาเกมมาเจอเพื่อนๆเพื่อที่เหมือนแบบจะได้ดูด้วยว่าเพื่อนๆบุ๊กอะเขาคิดกันยังไงบ้างเผื่อแบบคนที่เหมือนกับกำลังลังเลอยู่ถ้าเกิดเห็นอันนี้แล้วอาจจะอันนี้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้หรือเห็นความคิดของเพื่อนบุ๊กซึ่งเพื่อนบุ๊กก็คงไม่ใช่เพื่อนของเหมือนกับเพื่อนๆทุกคนนะแต่ว่าอ่ะก็เป็นความคิดของคนบางส่วนในสังคมแล้วกันว่าเขาก็มีที่คิดแบบนี้ก็ไม่รู้นะว่ามันจะคิดกันยังไงก็เดี๋ยวลงไปเจอเพื่อนกันเลยดีกว่าครับอันนี้นัดมันที่ร้านบอร์ดเกมชื่อว่าร้าน Rabbit Hole พร้อมปะพร้อมเจอเพื่อนเราอะ แล้วทำตัวยังไงอะทำตัวเป็นแฟนเรา โอเคได้ไป ทำได้โอเคเดี๋ยวอันนี้กำลังจะเดินเข้าร้านแล้วนะฮะเฮ้ยคนเต็มร้านเลยอะถ่ายอยู่ปะเนี่ยไม่ได้ถ่ายอยู่มุมดูแบบถ่ายมากเลยมาเกมมานี่มาสวัสดีครับวันนี้ชื่อเกมได้ดูตอนก่อนแล้วนี่ไงดูทำไมจินเนาะจินเหรอพี่ไม่เคยอินกับคู่จิ้นนะทำไมครับไม่ค่อยอินกับคู่จิ้นนะมาถึงแบบคู่วายนะแต่ก็น่ารักดีน่ารักแล้วอินกับเราปะมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรคู่เขินสนุกไหมครับสนุกค่ะคือแบบแห้งๆอ่ะไอ้สัตว์อะไรมึงด่ากูทำไมใครนั่นใครอ๋ออันนี้เริ่มแล้วใช่เริ่มเล่นละครแล้วใช่ปะแฟนกูวันนี้อ้าวไอ้สัตว์แล้วกูอ่ะฮะแล้วกูอ่ะก็วันอื่นอ้าวเฮ้ยมันต้องมีคนเดียวดิวะก็วันนี้มีคนนี้คนเดียวไงอ้าวแล้วกูอ่ะแล้วมึงชวนกูทำไมชวนมาเล่นบอร์ดเกมด้วยแล้วมึงคิดว่ากูรับได้อ่ะรับไม่ได้ก็ต้องรับได้ไม่ยุ่งนะวันนี้ไม่ยุ่งเงียบรู้จักคนนี้วะรู้จักแฟนเก่าเธอรู้สึกไงกับเขาเลิกเกมคนแรกเฮ้ยเรายังไม่เลิกเขาเป็นคนแรกแฟนเก่าไม่ได้นะอย่างเงี้ยคบกับมึงตั้งแต่เมื่อไหร่อ้าวมึงอ้าวเหรอยังไม่คบเหรอขอเป็นแฟนดิกลัวเขาปะไม่กลัวกระจอกคนนี้กระจอกได้ไม่มีอะไรเล่นเกมนะคุณมาเล่นไม่เป็นสอนได้ดิมึงมาขโมยซีนเนี่ยคลิป EP เนี้ยไม่ใช่ EP ของมึงอ้าวเหรอเป็นของกูกับเกมอ้าวเงียบอยู่อย่างเงียบไม่ได้ก็เหมือนหมากับพูไปกับมึงไม่ปลอมมึงก็ปลอมเหมือนกันทั้งเราไปกูเหมือนส่วนเกินอะอยู่เงียบไปอยู่เงียบโอเคครับก็เดทกันมาทั้งวันแล้วก็เล่นกับเพื่อนแล้วตอนนี้ก็6 โมงเย็นแล้วน่าจะได้เวลาที่เราจะต้องล่ำลากันแล้วบอกเลิกเหรอไม่ได้บอกเลิกถามก่อนว่าวันนี้รู้สึกไงบ้างเดทกันเราก็เขินนะจริงๆตอนแรกอะตื่นเต้นพอมาก็รู้สึกก็ผ่อนคลายดีแต่ว่ามีแต่เขินนะวันนี้ก็เขินทั้งวันเราดูเขินกว่าเธออีกทั้งคู่อะงั้นถามคำถามนี้เลยดีกว่าว่าวันนี้เดทกับเรามาทั้งวันเมื่อเช้าอ่ะเราถามไปแล้วสปาร์กกับเราไหมเกมบอกว่าขอลองเดทดูก่อนนะก็จะถามแล้วว่าสปาร์กจริงเหรอสปาร์กคุยยังไม่ทันถามเลยโอเคแต่ไม่เป็นไรสปาร์กแบบแค่ไหนอ่ะเต็ม10ให้เท่าไหร่เต็ม10ให้10ได้ปะเพราะอะไรคือไม่ได้เดทมานานมากๆแล้วพอวันนี้มาได้เดทก็เป็นฟีลที่แบบอิ่มเอมอ่ะฉันเขินฉันไม่ได้มีผู้ชายมาทำให้เขินบ่อยๆเธอก็ดูเป็นคนกูก็กวนตีนนะก็กวนตีนแล้วก็น่ารักดีเธอก็อ้อนแต่ก็ไม่รู้ว่าแบบมันแค่แบบแค่อ้อนตอนนี้หรือเปล่าก็ที่จริงก็เป็นชอบแกล้งแบบอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยช็อตไหนเขินสุดน่าจะเป็นช็อตที่คาเฟ่แมวมั้งมันรู้สึกว่ามันดูใกล้ชิดกว่าตอนที่โคตรยำอะไรเงี้ยแต่พอเป็นแบบที่
คาเฟ่แมวเนี่ยมันรู้สึกแบบเราใกล้ชิดกันมากขึ้นเขินนะแต่เราพยายามไม่แสดงออก จริงเหรอแต่ตอนคาเฟ่แมวเธอดูเล่นน้อยกว่าตอนโคตรยำอีกนะคือเขินอยู่หรือไง ฉันเขิน ทิ้งตอนนั้นมันรู้สึกแบบรีแลกซ์ลงมามากขึ้นเพราะมันก็แบบมันก็เล่นแมวมันแบบไม่ได้โฟกัสกับการถ่ายได้รู้สึกเดทจริง ๆ มากขึ้น แล้วก็ตอนเธอขอเป็นแฟนที่เราเดินจับมือกันนะนั่นก็เขิน โอ้เราเขินเหมือนกันตาเราถามว่าวันนี้สปาร์กกับเกมไหมก็สปาร์กนะคือที่จริงเราก่อนที่จะมาถ่ายอันเนี้ยเราได้คุยกับเกมหลายเรื่องมากเรารู้สึกว่ามันมีหลายมุมที่เรายังอยากรู้จักเกมมากกว่านี้เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยให้เกมอยู่ที่9เพราะเราอยู่รู้สึกว่าอีก1คะแนนมันคือแบบมันต้องเดทกันมากกว่านี้เราอยากแบบรู้จักมากกว่านี้ ชอบจ้องตาบ่อยมากเลยอะ ทำไมจะทำตัวไม่ถูกอะ คำถามของเราแล้วแหละคืออย่างตอนแรกเราก็บอกไว้ว่าถามว่ามั่นใจในการคบกับทรานส์ไหมอะไรแบบเนี้ยให้อยู่ที่8พอมาเดทกับเกมวันเนี้ยรู้สึกปกติเฮี้ยมันก็คือการเดทแบบปกติแบบไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราโดนสังคมมองหรือว่าเรารู้สึกไม่ดีกับการเดทกับทรานส์เดทกับเกมหรือว่ารู้สึกไม่ชอบคือรู้สึกชอบด้วยสมมติครั้งหน้าเธอมีโอกาสได้แบบเดทกับสาวประเภท2จริงๆเนี่ยคิดว่าจะโอเคป่ะเราคิดว่าเราเปิดใจมากขึ้นกว่าก่อนหน้านี้ด้วยนะคือก่อนหน้านี้เราก็เปิดมากๆแล้วนะก่อนหน้านี้ตอนที่เธอบอกตอนแรกคือ8ใช่เพราะเราเคยคุยแต่เราไม่เคยไปเดทแบบจับมือด้วยอะไรอย่างเงี้ยแปลว่าแต่ตอนนี้เท่าไหร่คะแนนจากตอนแรก8คือที่จริงเราอยากเลขในหัวเราคือแบบ10แต่ว่ามันจะมีเรื่อง hidden อีกอย่างหนึ่งเรื่องครอบครัวเราไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไงอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดมองว่าเรื่องเพื่อนจะคิดยังไงหรืออะไรพวกนี้ไม่แคร์คือแบบทะลุจุดนั้นไปแล้วเราให้ 9.5 ไปแล้วสมมติถ้าเราแบบเธอดันไปแบบชอบประเภท2ขึ้นมาจริงๆคนนึงแบบชอบไปแล้วรู้เขารู้สึกดีไปแล้วเราไม่สามารถถอดใจได้อย่างเงี้ยแล้วถ้ามีปัญหาเรื่องครอบครัวตามมาเธอคิดว่าเธอจะแก้ปัญหายังไงได้จะอธิบายกับที่บ้านยังไงคือเธอก็ต้องแบบช่วยกันทั้งคู่ว่าเธอก็ต้องคิดถึงแฟนเธอด้วยแล้วก็คิดถึงครอบครัวด้วยคือต้องบอกว่าเรื่องนี้มันตอบยากมากๆเพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้สนิทกับคนในครอบครัวขนาดนั้นคือไม่ใช่คนที่คุยเล่นกันได้ทุกเรื่องเพราะฉะนั้นเราเดาไม่ออกเลยว่าเราจะคุยกับเขายังไงแต่ถ้าเกิดถามนะสมมติวันนี้ต้องคุยแล้วเราก็คงพาไปกินข้าวที่บ้านแล้วก็ทำตัวปกติถ้าหลังจากนั้นเขาอยากจะพูดอะไรอยากจะถามอะไรเราก็จะตอบตามความจริงเกมเลยอยากถามอะไรอีกป่ะเรื่องนี้เป็นประเด็นที่มันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเป็นปัญหาในวงของสาวประเภท2เหมือนกันเวลาเราคุยกับผู้ชายอย่างเงี้ยสมมติวันแรกที่เราคุยกันเลยหรือประโยคแรกที่ผู้ชายเลือกที่จะถามเราเลยวันแรกที่เราคุยกันจ่วงมาเลยว่าแปลงหรือยังคือคำถามเนี่ยมันถ้าในมุมของสาวประเภท2คือสมมติถ้าเราไม่แปลงแล้วไงคุณจะไปเลยหรอคุณจะไม่ลองคุยหรือคุณจะมองเราแค่ภาพลักษณ์ภายนอกจริงหรอถ้าเราคุยกันแล้วความรู้สึกเรามันได้เงี้ยแต่พอเป็นเรื่องนี้ปุ๊บคุณจะไปจากเราเลยไหมมันเป็นเรื่องที่พูดยากนะแล้วเรารู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ถ้าเพิ่งรู้จักกันไม่ควรถามด้วยซ้ำเป็นการคุกคามทางเพศอย่างหนึ่งเลยนะใช่เราก็เลยไม่เคยถามเกมเลยเว้ยเกมต้องการถามอะไรเราก็ต้องการถามว่าสมมติถ้ามีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเธอจะเลือกยังไงถ้าแบบเธอต้องแบบกันเงี้ยเธอรักเขาไปแล้วแต่เขาแบบเขามาบอกกับเธออีกทีว่าฉันยังไม่ได้แปลงเพศนะอย่างเงี้ยสาวประเภท2คนนั้นนะคือรักเธอมากๆแล้วเธอก็รักเขามากๆคือเราว่าความรู้สึกมันมี2อย่างนะในอันเนี้ยมันคือความรักกับความรู้สึกทางเพศซึ่งเราคิดว่า2อันเนี้ยมันเหมือนจะเชื่อมกันแต่มันแอบแยกกันนิดนึงเราคิดว่าเราอาจจะลองมันโอเคหรือไม่โอเคยังไงหลังจากนั้นค่อยมาดูอีกทีเลยก็ถ้ามันรักมันก็ต้องดีนะเสียเขาไปปะวะเขินนะไอ้เหี้ยคุยเรื่องเดียวก็แบบแล้วอยากถามอะไรมือเป็นอะไรเนี่ยมือเนี่ยมือนี่หมุนอะไรอยู่หมุนอะไรอยู่ฉันฟินกับคำตอบตะกี้อยู่คือก่อนที่เราจะเชิญเกมมาถ่ายเนี่ยเราก็ต้องเหมือนมีการพูดคุยกันก่อนแหละว่าตอนนี้แบบเกมมีแฟนอยู่หรือเปล่าการมาถ่ายอย่างเงี้ยเกมโอเคไหมแฟนโอเคไหมทีเนี้ยเหมือนเกมก็ได้เล่าเรื่องแฟนของเกมให้ฟังซึ่งเรารู้สึกมันมีมุมที่น่าสนใจมากเลยอยากจะแบบให้เกมแชร์ให้ฟังเธอถามมาเลยตอนนี้เกมอายุเท่าไหร่นะ23เกมคบกับแฟนตั้งแต่อายุเท่าไหร่ปี2014ค่ะ
มอะไร ม.5 ม.6 ค่ะคือเราอะไปเจอกับเขาในทางโลกออนไลน์ทาง Facebook สมัยนั้นก็กระเทยเด็กอะเนาะก็แบบใส่วิกถ่ายรูปทำให้เนียนๆดูเหมือนผู้หญิงที่สุดมันก็จะมีแบบผู้ชายมาทักมาหาแอดมาหาอะไรเงี้ยแล้วเราก็เจอเขาใน Facebook อะไรเงี้ยแล้วก็คุยกันแต่เราก็บอกเขาแต่วันแรกเลยว่า เราไม่ใช่ผู้หญิงนะเราเป็นสาวประเภท2แล้วก็คุยกันจนคบกันเดทแรกเราก็ไปทั้งแบบชุดนักเรียนจำได้ว่าไปเจอที่ห้าง เดี๋ยวขอย้อนนิดนึงเดทครั้งแรกคือเมื่อประมาณ6 ปีที่แล้ว ใช่ ซึ่งตอนนั้นสังคมเราบอกเลยว่ายังไม่ได้โอเพนเท่าตอนนี้เด็กๆยุคนั้นก็ไม่ได้โอเพนเท่าเด็กๆยุคนี้ใช่แล้วมันไปเดทกันมันเป็นยังไงเรากลัวเพราะว่า1เรากลัวว่าเขาจะอายว่าแบบเฮ้ยมึงควงแบบตุ๊ดมามึงควงแบบกระเทยมาเดินเงี้ยเพราะเราก็ผมสั้นนะแบบต่อกับแบบสมัยนั้นต่อให้เราใส่วิกยังไงมันก็ไม่ได้เนียนขนาดนั้นอะไรเงี้ยแบบเราจะเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยวันแรกที่ไปเดทเกมก็ไม่ได้ใส่วิกไม่ได้อะไรเลยก็ไปทั้งแบบนั้นแล้วเราก็พยายามทำตัวให้เหมือนผู้หญิงที่สุดไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าทุกอย่างทำให้มันดูเรียบร้อยเป็นผู้หญิงที่สุดให้เขาไม่รู้สึกฉันมากกับผู้ชายได้ข่าวว่าตอนไปเดทปกติคนอื่นเขาก็เดทที่สยามกันแต่เกมต้องไปเดทที่ไหนอะไรยังไงเพราะอะไรก็คือว่าด้วยความที่ว่าแฟนเพิ่งเคยคบกับสาวประเภท2ครั้งแรกเขาก็มีแฟนเป็นผู้หญิงมาตลอดพอเขามาคบกับสาวประเภท2เพื่อนสังคมอะไรเงี้ยสังคมของเขาอาจจะไม่ได้ยอมรับมากเพื่อนอาจจะตกใจว่าเอ๊ะทำไมปกติดูแต่ผู้หญิงมาตลอดทำไมวันนี้ถึงมาคบกับสาวประเภท2ได้เราก็แบบก็ต้องช่วยกันไปช่วยกันผ่านไปอย่างเช่นการไปห้างสมมติเราต้องไปเที่ยวสยามกันอยู่แล้วคนไปเดทเขาก็ไปสยามที่เธอบอกใช่ปะแต่แบบเราเลือกที่จะไปที่ไกลๆที่เราคิดว่าเราจะไม่เจอสังคมของเขาสมมุติเราจะไปเดทสยามเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นไปแบบแฟชั่นไอแลนด์ไปให้ไกลที่สุดไม่เจอสังคมของเขาเลยก็เคยมีเหตุการณ์นะที่แบบไปกินข้าวกันนะท่านพระราม9คือมันก็แบบในวงนั้นมันก็มีสิทธิ์เจอสังคมเขาอย่างนี้ใช่ปะเราไปกินข้าวกันอะเราระแวงตลอดเลยนะว่าเพื่อนเขาจะมาเจอหรือเปล่าเดินไปก็ระแวงเราไม่จับมือกันเราเดินแบบก็ไม่ได้ห่างกันมากแต่พร้อมที่จะปีกตัวเงี้ยพร้อมไม่จะปีกตัวเสมออะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบทานข้าวกินข้าวที่ร้านอาหารแล้วเราก็เจอเพื่อนคนนึงเราก็ทำได้แค่เพื่อนของเขาแล้วทำได้แค่หลบเพื่อไม่ให้เพื่อนเขาเห็นว่าเอ้ยเธอมาเดทกับสาวประเภท2อะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้เขาอายใช่คือตอนนี้คบกันมาเรื่อยๆ6 ปีแล้วจุดที่มันเปลี่ยนจากที่แบบต้องแอบมาเป็นแบบกล้าเดินด้วยกันคือเราพร้อมเสมอที่จะเปิดตัวที่จะแบบเอาวะอย่างที่เธอบอกแต่แบบแฟนเราเรื่องด้วยจากแบบสังคมเพื่อนหรือครอบครัวหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ได้เปิดมากเพราะฉะนั้นพอวันที่เราก้าวผ่านทุกๆเรื่องมาด้วยแล้วเขารู้สึกว่าตัวแฟนเรารู้สึกว่ามันต้องปลดล็อกแล้วเรื่องนี้มันต้องทำทุกอย่างให้เป็นแบบจริงสักทีว่าเราเป็นแฟนกันอย่างภาคภูมิใจอะไรเงี้ยก็เปิดเลยเราก็เดินจับมือเราก็ลงรูปคู่กันใช่ซึ่งแต่ก่อนสมัยก่อนเราลงรูปเรามีแค่แบบรูปจับมือกันแค่นั้นแต่ไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้าเพราะว่าถ้าเราลงไปเพื่อนเขาก็ต้องเห็นเพราะว่าใน Facebook เราก็มีเพื่อนของเขาแล้วเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างวันที่แบบแม่งแบบเปิดเผยแล้วเราก็โอเคมากตอนนั้นก็ฉ่ำหัวใจชุ่มฉ่ำมันก็สบายใจที่เขาแบบกล้าที่จะแบบก้าวผ่านทุกอย่างมาแต่ตอนนั้นตอนนั้นเราไม่ได้บังคับแฟนนะคุณลงรูปเราสิจะอายทำไมก็ไปเนี่ยจะไปสยามทำไมต้องอายเราไม่กดดันเขาเลยเราก็ปล่อยให้เขาเรื่อยๆแล้วเขาก็เรียนรู้ไปกับเราจนวันนึงเขาก็จะรู้ว่าเขาต้องทำเพื่อเราเพราะเราก็ทำเพื่อเขามาตลอดเรียนรู้กันมาตลอดอยากรู้แบบจุดพีคที่สุดของการคบกันอาจจะพีคในด้านแบบด้านบวกหรือด้านลบก็ได้อาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวของผู้ชายใช่ซึ่งจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่สาวประเภท2ทุกคนก็ต้องเจอแต่คิดว่ายุคนี้น่าจะโอเคขึ้นเพราะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองก็คงได้เสพสื่อเกี่ยวกับสาวประเภท2เยอะพอสมควรแล้วก็ปัจจุบันนี้เรามีแบบพี่สาวประเภท2โรลโมเดลต่างๆแสดงให้เห็นว่าสาวประเภท2เราไม่ได้แตกต่างจากชายแท้หญิงแท้เลยแต่มันก็เลยทำให้ยุคปัจจุบันนี้ครอบครัวเปิดรับมากขึ้นในสมัยก่อนพ่อแม่เราอาจจะไม่ได้เสพสื่อกับสาวประเภท2มากยิ่งนักมันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับโรคคบกับเกย์เขาก็สาวประเภท2ก็เป็นเอดส์ตายนะมันก็จะมีเรื่องนี้เข้ามาเพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่เขาจะคิดถ้าคบกับสาวประเภท2เขาเป็นเกย์จะเป็นเอดส์นะจะพาเข้าสังคมก็อายจะพาไปหา
ญาติผู้ใหญ่อย่างเงี้ยแล้วบอกว่าลูกเรามีแฟนเป็นสาวประเภทสองมันก็น่าอาย ช่วงที่พีคที่สุดคือช่วงที่เขายังไม่ได้ยอมรับเรา ช่วงที่ครอบครัวของผู้ชายไม่ได้ยอมรับ แต่เราก็ผ่านจุดพีคผ่านจุดในชีวิตมาเยอะเจอหลายเหตุการณ์ที่มันบั่นทอนชีวิตเรามากๆว่าแบบ เราอาจจะไม่ได้ไปต่อกันทั้งคู่ แต่เราก็กัดฟันสู้กันมาทั้งคู่จริงๆเราก็อดทนมากๆแล้วเราก็คิดว่าวันหนึ่งเขาจะต้องเห็นคุณค่าของเรามารักกับลูกของคุณโดยที่ไม่ได้ฉาบฉวยเรารักกันจริงๆ โอเค แล้วลูกของเขาก็รักเราจริงๆ โดยไม่ได้ฉาบฉวย ซึ่งบางทีคนจะมองว่าผู้ชายกับสาวประเภทสองเฮ้ยมึงคบแค่ฉาบฉวยมึงแค่แบบอยากลองไม่ได้จริงจังหรอกแต่เราก็ทำให้เขาเห็นว่าเราทั้งคู่จริงจังแล้วก็จนมาถึงวันนี้ เหมือนเป็น presentation แต่งงาน เลยว่ะ จริงๆ โอ้ตายละโอ้ยฟังแล้วอิ่มไปด้วยเลยอ่ะเชียร์มากๆเลยให้แบบมีความสุขนะครับอุ้ยตายแล้วเหมือนฉันแบบเป็นญาติผู้ใหญ่อ่ะขึ้นมาแบบ รดน้ำสังเนาะ อะไรอย่างนั้นรดน้ำสังแฟนยูเป็นนักสู้มากเลยนะแล้วยูด้วยเป็นนักสู้มากเลยอยากบอกอะไรกับคนที่ดูอยู่บ้าง ก็คือสิ่งที่จะบอกทุกคนก็คือเพศอย่างพวกเราก็เป็นคนเหมือนกันเราแบบเราเท่าเทียมกันเพราะนั้นอย่าแบบมาขีดเส้นเราว่าเราไม่คู่ควรกับผู้ชายหรือผู้ชายไม่ควรมาอยู่กับสาวประเภทสองใช่แล้วก็รวมถึงเพศทางเลือกทุกๆคนด้วยกันเองเราก็ควรจะรักกันแล้วก็ไม่ควรกีดกันหรือแบ่งแยกว่ากระเทยต้องคบกับผู้ชายไม่มีสิทธิ์ไปคบกับเพศอื่นเดี๋ยวนี้เพศทางเลือกเนี่ยเราไม่กีดกันอยู่แล้วว่ากระเทยต้องคบกับผู้ชายนะทอมต้องคบกับดีนะอาจจะเป็นกระเทยคบกับทอมก็ได้ เราเคยเห็น ถ้าเขารักกันก็ไม่มีอะไรมันก็เรื่องของเขามันคือความรักของเขาเนาะใช่เป็นความรักของเขาใช่อยากให้ทุกคนแบบเปิดกว้างกับเรื่องเพศมากแล้วก็อย่าเอาเรื่องเพศมาตัดสินคนว่าเขาจะเป็นคนแบบไหนยังไงถ้าเขาเป็นเพศนี้เขาต้องเป็นคนอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะมันแล้วแต่คนไป ครับโอเคจบสวยที่โอเคก็วันนี้ก็ thank you เกมมากแล้วกันโอเคเราคงต้องจบการเป็นแฟนกันแค่นี้แล้วใช่ก็เนี่ยฝนตกด้วยบรรยากาศดีมากเลยฝนตกมากเลยรู้สึกเศร้ารู้สึกแบบก็ไว้เจอที่บริษัทแล้วกันขอที่มาดีใจกับเธอมากเลยโอเคครับก็ตอนนี้เกมกลับไปแล้วเนาะแต่เดี๋ยวบุ๊กจะไปเรียกเพื่อนๆมาถามอีกสักหน่อยดีกว่าว่าเขาจะคิดยังไงบ้างถ้าเกิดสมมติว่าบุ๊กคบกับทรานจริงๆนะแต่เอาตรงๆจากที่คุยกับเกมตะเกียบสำหรับบุ๊กก็ดอนกี้บอกฟักแล้วแหละว่าเพื่อนจะคิดยังไงคือถ้าเกิดสมมุติว่าบุ๊กจะคบจริงๆถ้ามึงเป็นเพื่อนกูมึงก็ต้องโอเคอะคือตะเกียบที่บุ๊กเกิดเวลาจะมาถามพวกมึงถ้าเกิดพวกมึงโอเคกับการที่กูจะคบกับ transgender ชู1แต่ถ้าเกิดพวกมึงไม่โอเคเนี่ยให้ชู0 1 2 3มีมึงไม่โอเคอยู่คนเดียวไม่โอเคอยู่คนเดียวเดี๋ยวมึงไม่ค่อยถามทำไมถึงโอเคมันก็ปกติเลยนะเว้ยก็เหมือนเป็นเพื่อนพาแฟนมารู้จักชอบใครก็ชอบครับเป็นสิทธิของเขาชอบใครแล้วก็คบไปอย่าไปคิดมากมันเป็นเรื่องของคนสองคนเงื่อนไขของความรักและรูปแบบของความรักไลฟ์สไตล์มันเข้ากันของคนสองคนอะไอเรื่องเพศสภาพมันก็ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญอีกต่อไปเลยอะมึงอะมีปัญหาอะไรก็กูมีปัญหากูมาแล้วกูแบบดูเป็นตัวสำรองไงไม่รู้อะแล้วถ้าเกิดสมมติว่ากูกับมึงไม่ได้คบกันนะมึงโอเคครับคบที่อะไรก็คบเถอะจริงทำให้คนสองคนมีความสุขก็พอเหรอแต่ไม่ได้เดี๋ยวมึงทิ้งกูห้ามคบโอเควันนี้คลิปหน้าอยากให้บุ๊กไปเดทกับเพศไหนหรือว่าอยากเห็นเพศไหนกับเพศไหนมาเดทกันก็บอกในคอมเมนต์ไว้ได้นะครับโอเคไปแล้วบ๊ายบาย